นะครับในช่องอะไรนะครับเมื่อกี้ผมก็ทำคลิปไปแล้วอ่ะแต่ว่าฝนมันตกดูเลยคือมันออกเลยฝนมันตกไงเต็มเลยอ่ะให้ดูเม็ดฝนเหมือนฝนจะไม่ตกนะครับแต่มันตกนะครับกล้องสว่างครับเนี่ยดูดิตกเต็มเลยอุ้ยเปียกโทรศัพท์เลยไม่เชื่อจะให้ดูได้เลยครับนี่ค่ะเปียกโทรศัพท์ฝนก็ตกนะครับยังไม่เชื่อดูพื้นเลยแล้วพื้นนะฝนนะจะเอาไปข้างนอกท้ายโตนฝนจะไม่สบายอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบในเพียงนี้เท่ากันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเฮ้ยคลิปที่แล้วนะครับมันเขียนเขาว่าใช้เวลาว่างนะครับ EP ที่1นะครับใช้เวลาว่างนะครับเมื่อกี้นะครับไม่ใช่คลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้ในช่องซ่าเลยครับคลิปอันเกือบจะถึงอันนะงั้นเราจบคลิปแล้วนะครับไปละ